กู้ร่วมไปแล้วจะยกเลิกได้ไหมนะกู้ร่วมกับแฟนที่ยังไม่แต่งงานหรือแต่งงานแล้วแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสได้หรือไม่หากหนึ่งในผู้กู้ร่วมติดผ่อนบ้านอยู่นะครับแต่ว่ารายได้รวมกันแล้วเนี่ยยังเข้าเกณฑ์ยังสามารถกู้ร่วมได้ถ้าเกิดกู้ร่วมแต่เป็นกรณีที่คนนึงเครดิตดีอีกคนนึงติดเครดิตบูโรเนี่ยจะสามารถกู้ร่วมกันได้ไหมการกู้ร่วมนะครับถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถซื้อบ้านหรือว่าคอนโดได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าแน่นอนเลยว่าการกู้ร่วมที่มีผู้กู้ถึง2คนเนี่ยย่อมจะมีความยุ่งยากกว่าการกู้ปกติอยู่แล้วเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการกู้ร่วมที่ผู้กู้ร่วมเนี่ยเป็น LGBTQ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันนะครับถึงธรรมชาติของการกู้ร่วมแต่ละรูปแบบรวมถึงท้ายคลิปเนี่ยจะมีการ Q&A ตอบคำถามทุกปัญหาคาใจเกี่ยวกับการกู้ร่วมกันด้วยครับแต่ว่าก่อนไปดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับให้กับคอนโดนิวของเราด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับมาดูกันก่อนเลยว่าทำไมเราถึงจะต้องกู้ร่วมนะครับและการกู้ร่วมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในกรณีไหนบ้างนะครับอันดับแรกเลยการกู้ร่วมเนี่ยมันคือการที่มีผู้กู้นะครับยื่นกู้พร้อมกันหลายๆคนนะครับอาจจะมากกว่า1คนแต่ส่วนใหญ่แล้วการกู้ร่วมจะสามารถทำได้ไม่เกิน3คนนะครับโดยเหตุผลหลักแล้วเนี่ยนะครับก็คือเป็นการนำรายได้ของผู้กู้ร่วมทุกคนนะครับมาเพิ่มเพดานวงเงินที่ธนาคารจะปล่อยมาให้เรานะครับรวมถึงนะครับผู้กู้ทั้ง3คนเนี่ยจะมีส่วนในการรับผิดชอบสินเชื่อหรือว่าวงเงินก้อนนั้นด้วยกันด้วยครับซึ่งประโยชน์ของการกู้ร่วมนะครับแบ่งออกมาเป็น3ข้อย่อยได้ดังนี้เลยครับข้อ1นะครับวงเงินจะสูงขึ้นครับแน่นอนว่าเมื่อผู้กู้นะครับมีเพิ่มขึ้นเนี่ยรายรับนะครับที่นำมาบวกกันเนี่ยก็ส่งผลให้รายรับรวมที่สามารถกู้ได้เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยธนาคารก็จะสามารถอนุมัติวงเงินได้สูงขึ้นครับข้อที่2นะครับเป็นการกระจายภาระหนี้ครับทุกคนเมื่อมีผู้กู้มากกว่า1คนเนี่ยยามฉุกเฉินนะครับเมื่อผู้กู้คนใดคนหนึ่งไม่สามารถชำระหนี้ได้เนี่ยเราก็จะมีผู้กู้ที่เหลือนะครับที่สามารถจ่ายหนี้แทนได้ทำให้การชำระหนี้เนี่ยมันรันต่อไปได้มีปัญหาครับข้อที่3นะครับสุดท้ายคืออนุมัติสินเชื่อได้ง่ายขึ้นครับทุกคนคือถ้าเกิดว่าเรามีการกู้ร่วมเนี่ยถึงแม้ว่าตัวเราเองนะครับจะไม่ได้เครดิตดีมากแต่ว่าผู้กู้ร่วมของเราเนี่ยเครดิตดีมากรายรับดีมากเนี่ยมันส่งผลให้นะครับธนาคารมีการพิจารณาสินเชื่อและก็ปล่อยสินเชื่อออกมาได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับต่อไปครับทุกคนมาดูคุณสมบัติของผู้กู้ร่วมครับว่าจะสามารถเป็นใครได้บ้างก็จะมีตามนี้เลยแน่นอนว่านะครับอันดับแรกเป็นคนในครอบครัวก็จะมีคนที่นามสกุลเดียวกันนะครับมีพ่อแม่ลูกนะครับหรือว่าคนที่เป็นพี่น้องกันก็สามารถกู้ร่วมกันได้ครับอันดับที่2นะครับครอบครัวเดียวกันแต่ว่าคนละนามสกุลก็สามารถกู้ร่วมได้ครับอันนี้อาจจะเป็นพี่น้องท้องเดียวกันแต่มีการแต่งงานนะครับก็สามารถแสดงทะเบียนบ้านหรือสูติบัตรได้ครับข้อที่3นะครับสามีภรรยาหรือคู่รักนะครับที่มีการจดทะเบียนสมรสแต่ถึงแม้จะไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสนะครับก็สามารถกู้ร่วมได้ก็แสดงหลักฐานนะครับการอยู่ร่วมกันการแต่งงานหรือว่าหนังสือรับรองบุตรก็กู้ร่วมกันได้ครับต่อไปครับทุกคนมาดูข้อควรรู้ก่อนตัดสินใจกู้ร่วมกันบ้างครับเผื่อใครยังลังเลว่าจะกู้ร่วมดีไหมจะไปกู้ร่วมให้เขาดีหรือเปล่านะครับข้อควรรู้มีอะไรบ้างมาดูกันเรื่องแรกนะครับทุกคนเป็นเรื่องของกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่เราไปกู้ร่วมมาครับไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าคอนโดเลยนะซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเรื่องกรรมสิทธิ์ของการกู้ร่วมจะมีอยู่ด้วยกัน2หัวข้อหลักๆเลยนะครับก็คือ1เป็นแบบใส่ชื่อคนเดียวในเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับอันนี้ก็ตรงตัวเลยคือผู้ที่ไปกู้ร่วมกับเขาเนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์ใดๆในทรัพย์สินส่วนนั้นเลยนะครับส่วน2ก็คือใส่ชื่อผู้กู้ร่วมทุกคนนะครับเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อย่างเท่าเทียมกันนั่นเองครับแต่ว่าทั้ง2รูปแบบนะครับต้องได้รับการยินยอมจากผู้กู้ทุกคนก่อนด้วยนะครับข้อที่2นะครับทุกคนเป็นเรื่องของสิทธิ์ลดหย่อนภาษีครับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีเนี่ยจะหารเฉลี่ยตามจำนวนผู้กู้นะครับทุกคนจะแบ่งกันเองไม่ได้แต่จะลดหย่อนรวมกันได้สูงสุดนะครับเพียง 100,000 บาทเท่านั้นนะครับคือถ้าเกิดว่ากู้ร่วม2คนนั่นแปลว่าจะได้ลดหย่อนภาษีนะครับคนละ 50,000 บาทนั่นเองถ้าเกิด3คนก็หารเฉลี่ย 100,000 บาทไป3คนตามนั้นครับข้อที่3ครับทุกคนถ้าเกิดผู้กู้ร่วมเสียชีวิตจะต้องทำอย่างไรนะครับอันดับแรกคือจะต้องแจ้งกับทางธนาคารก่อนนะมีเช่นนั้นเนี่ยสัญญาจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับจากนั้นเนี่ยทายาทของผู้กู้ร่วมที่เสียชีวิตเนี่ยก็จะจัดการมรดกของผู้เสียชีวิตซึ่งมรดกนี้นะครับธนาคารจะต้องการไปประเมินก่อนว่าสามารถจ่ายหนี้แทนได้นะครับจากนั้นนะครับทายาทของผู้กู้ร่วมที่เสียชีวิตนะครับจะต้องเข้ามาเพื่อรับภาระหนี้ก้อนนี้แทนครับหัวข้อต่อไปนะครับทุกคนเรามาว่ากันด้วยเรื่องของการกู้ร่วมที่ผู้กู้ร่วมนะครับเป็น LGBTQ กันบ้างนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยมีหลายธนาคารแล้วนะครับที่สามารถให้คู่รักนะครับที่เป็น LGBT เนี่ยสามารถกู้ร่วมกันได้นะครับเป็นขออนุญาตนะครับนำข้อมูลคำตอบรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับการกู้ร่วม LGBT ต่างๆนะครับมาจากเจ้าที่ธนาคาร UOB นะใครที่สนใจเรื่องกู้ร่วม
นะครับหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะคอนแทคกับเจ้าที่ธนาคารได้นะครับเป็นอาศัยคอนแทคเอาไว้ในคำบรรยายใต้คลิปเลยครับทีนี้มาดูในเรื่องของคุณสมบัติของผู้กู้ที่เป็น LGBT ก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับคือคู่รัก LGBT นะครับต้องมีอายุขั้นต่ำ21 ปีโดยอายุของผู้กู้เมื่อรวมกับระยะเวลากู้นะครับต้องไม่เกิน70 ปีและไม่เกิน75 ปีครับ2คือกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับทุกคนผู้กู้หลักและผู้กู้ร่วมต้องมีรายได้ 20,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปครับส่วนต่อไปครับทุกคนมาดูเอกสารหลักในการขอสินเชื่อกันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเพลนเลยนะครับมีสำเนาบัตรประชาชนนะครับสำเนาทะเบียนบ้านเอกสารรับรองการอยู่ร่วมกันนะครับสำเนาใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีนะครับหนังสือรับรองเงินเดือนและสลิปเงินเดือนสเตทเมนต์ย้อนหลัง6 เดือนและก็สำเนาสัญญาซื้อขายนะครับสังเกตว่าเอกสารต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกับการกู้ร่วมปกติเลยเพียงแต่ต้องมีเอกสารรับรองการอยู่ร่วมกันที่ชัดเจนเท่านั้นเองครับต่อไปครับทุกคนมาดูเงื่อนไขของสินเชื่อกันบ้างครับวงเงินกู้สูงสุดนะครับสำหรับการกู้ร่วม LGBT ก็คือ 90% ของราคาซื้อขายครับระยะเวลาในการผ่อนนานสูงสุด30 ปีครับผู้กู้จะต้องมีอายุการทำงานอย่างน้อย2 ปีหรือถ้าเกิดเป็นธุรกิจส่วนตัวหรืออาชีพอิสระต้อง3 ปีขึ้นไปครับสุดท้ายครับทุกคนเรื่องของดอกเบี้ยนะครับอันนี้จะแบ่งเป็น2 กรณีก็คือกรณีที่ทำประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อ MRTA นะครับอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยตลอดอายุสัญญาจะอยู่ที่ 4.87% ครับทุกคนอีกกรณีคือกรณีที่ไม่ทำประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อ MRTA อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยนะครับตลอดอายุสัญญาจะอยู่ที่ 4.95% ครับข้อนี้เนี่ยต้องอัปเดตกับธนาคารอีกนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยก็มีกระแสเรื่องของธนาคารที่บังคับทำประกันกันออกมาอยู่เพื่อมีการเปลี่ยนแปลงไงก็ลองโทรถามธนาคารอีกครั้งหนึ่งได้ครับสรุปคร่าวๆนะครับสิ่งที่แตกต่างจากการกู้ร่วมปกตินะครับคือคู่รัก LGBT นะครับจะต้องแสดงเอกสารการอยู่ร่วมกันนะครับอันนี้เนี่ยทางธนาคารจะมีการขอมาก็สอบถามทางธนาคารเลยครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับสิ่งที่2ที่แตกต่างกับการกู้ร่วมปกติคือวงเงินกู้สูงสุดครับโดยที่ LGBTQ นะครับจะสามารถกู้ได้สูงสุด 90% ของราคาสินเชื่อซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ธรรมดาเลยขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของผู้กู้และก็ผู้กู้ร่วมรวมถึงรายรับด้วยครับส่วนต่อไปนะครับทุกคนมาดู Q&A กันบ้างครับคำถามเกี่ยวกับการกู้ร่วมเนี่ยเป็นรวบรวมมาจากหน้าเพจของเราส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นคำถามที่ลูกเพจของเราถามมันเข้ามาเยอะมากเลยครับและแน่นอนว่าคำตอบทั้งหมดนะครับขอบคุณเจ้าที่จากธนาคาร UOB ด้วยครับและก็อย่าลืมถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมก็คอนแทคอยู่ในคำบรรยายใต้คลิปเลยครับคำถามแรกนะครับกู้ร่วมไปแล้วจะยกเลิกได้ไหมนะครับทางเจ้าหน้าที่บอกว่าจะถอนชื่อกู้ร่วมได้นะครับต่อเมื่อธนาคารพิจารณาแล้วว่าผู้กู้ร่วมที่เหลืออยู่นะครับสามารถผ่อนชำระไหวหรือใกล้หมดสัญญาแล้วนะครับแต่ถ้าธนาคารเห็นว่าคนที่เหลืออยู่เนี่ยผ่อนไม่ไหวก็ต้องหาคนอื่นมาสวมชื่อแทนนั่นเองครับคำถามที่2ครับกู้ร่วมกับแฟนที่ยังไม่แต่งงานหรือแต่งงานแล้วแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสได้หรือไม่กรณีนี้นะครับถ้าเป็นแฟนที่ยังไม่แต่งงานกันนะครับจะไม่สามารถกู้ร่วมได้ครับทุกคนส่วนในกรณีที่แต่งงานแล้วแต่ยังไม่จดทะเบียนเนี่ยเราก็สามารถที่จะกู้ร่วมได้โดยการแสดงหลักฐานอื่นนะครับเช่นการ์ดแต่งงานรูปถ่ายหรือว่าหนังสือรับรองบุตรกรณีมีบุตรแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถแสดงให้ธนาคารดูได้นะครับหรือจะเป็นทะเบียนบ้านที่อยู่ร่วมกันก็ได้เช่นเดียวกันครับข้อที่3ครับทุกคนหาก1ในผู้กู้ร่วมติดผ่อนบ้านอยู่นะครับแต่ว่ารายได้รวมกันแล้วเนี่ยยังเข้าเกณฑ์ยังสามารถกู้ร่วมได้อันนี้เป็นคิดว่าเขาจะถามในกรณีที่ว่าผู้กู้ร่วมอีกท่านหนึ่งเนี่ยติดผ่อนบ้านอยู่แต่ว่าพอหักภาระทั้งหมดออกไปแล้วเนี่ยรายได้รวมยังคงสามารถกู้บ้านอีกหลังร่วมกับเราได้อยู่ถูกไหมครับอันนี้ทางธนาคารนะครับตอบว่าหาก1ในผู้กู้ติดผ่อนบ้านอยู่เนี่ยก็ยังสามารถกู้ร่วมได้ครับเพราะว่าเขาจะคิดภาระหนี้รวมกันแต่ว่ารายรับเนี่ยก็จะคิดท่านเดียวครับอีกข้อนึงครับทุกคนคือถ้าเกิดกู้ร่วมแต่เป็นกรณีที่คนนึงเครดิตดีอีกคนนึงติดเครดิตบูโรเนี่ยจะสามารถกู้ร่วมกันได้ไหมทางเจ้าที่ธนาคาร UOB นะครับบอกว่าถ้าในกรณีที่มีผู้กู้ร่วมติดเครดิตบูโรท่านหนึ่งเนี่ยจะไม่สามารถกู้ร่วมได้นะครับก็จะต้องหาท่านอื่นมากู้ร่วมแทนนะครับส่วนข้อต่อไปอันนี้เนี่ยเบนได้หัวข้อมาจากอินบ็อกซ์เพจของเรานะครับสดๆร้อนๆเลยก็คือว่ามันจะมีความแตกต่างกับการค้ำประกันอย่างไรนะครับอันนี้เนี่ยเบนไปหาข้อมูลจากเว็บสัมมากรมานะครับทุกคนเขามีการระบุข้อแตกต่างของการกู้ร่วมกับการค้ำประกันเอาไว้ถึง6ข้อด้วยกันนะครับก็เรียกได้ว่าจากข้อมูลส่วนนี้นะครับก็จะมีความแตกต่างกันทั้งในเรื่องของการคิดคำนวณรายได้รวมกันลำดับชั้นของลูกหนี้ชั้นต้นชั้นรองนะครับก็แตกต่างกันเลยข้อมูลตรงนี้นะครับถือว่าค่อนข้างครบถ้วนทีเดียวครับ
และทั้งหมดนี้นะครับทุกคนก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการกู้ร่วมครับทั้งการกู้ร่วมทั่วไปและก็การกู้ร่วมสำหรับคู่รักที่เป็น LGBT นะครับหวังว่า Q&A เมื่อสักครู่นี้ตอบคำถามใครหลายคนที่สงสัยเกี่ยวกับการกู้ร่วมได้นะครับแล้วก็เช่นเคยครับขอบคุณนะครับเจ้าที่ธนาคาร UOB ที่มาให้ข้อมูลกับเราในคลิปนี้ด้วยถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถคอนแทคได้นะครับในคำบรรยายคลิปด้านล่างเลยครับสำหรับนิวทอล์กวันดีนะครับต้องขอลาไปก่อนใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอนโดนิวของเราด้วยนะครับคลิปหน้านะครับเราจะมา Q&A กันหรือว่าจะมาทอล์กกันเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ